ก็ได้กลับมาบ้านเช็คอินซะหน่อยหน้าข้าวเขียวขจีที่เราคิดถึงดีสินะความหวังของเราดีละใครนะลูกในใจไม่ใช่สารเคมีข้าวอินทรีย์ของเราจึงงอกงามหน่อยแน่แกคิดว่าจะแอมหลานสาวของข้าได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอแต่ผมจริงจังจริงใจนะครับใช่ไหมจ๊ะพลใช่ใช่จ๊ะตาถ้าอย่างนั้นแกต้องพิสูจน์ให้ข้าเห็นออเดอร์ล็อตใหม่จำนวนมหาศาลแกต้องทำให้สำเร็จสั่งเยอะอย่างนี้หมายถึงจะมีคนมากมายได้กินข้าวอินทรีย์ดีๆผมจะตั้งใจปลูกอย่างเต็มที่ครับสู้ๆนะจ๊ะพี่กล้าถ้าแกคิดว่าปลูกข้าวอินทรีย์มันง่ายเหมือนปลูกข้าวทั่วไปก็เตรียมใจไว้ได้เลยแต่ว่าตอนนี้แกต้องแยกจากกันก่อนไม่นะไม่มาไม่นะไม่นะพลับไม่นะพลับไม่นะพี่กล้าพับพลึงไม่จะใช้ก้อนเบญจคุณที่มีส่วนประกอบจากธรรมชาติทำให้ดินของเรายิ่งสมบูรณ์แบบไร้สารเคมีให้ดูถ้าหากว่าฟ้าสร้างเราเกิดมาให้คู่กันทุ่งนานี้จงเป็นพยานเราจากกันด้วยความจำใจพี่กล้าเงื่อนไขพ่อตาพุ่งหอยปูปลาจำคำข้าไว้จะดูแลนาให้งามสมใจไอ้จะพูดว่าจะพืชทั้งหลายเนี่ยไม่ยอมใช้สารเคมีนี่สินะที่เขาเรียกกันว่าข้าวออกสีพับพลึงใช่ไหมจ๊ะพับพลึงของพี่คนบ้าพี่กล้านี่แหละก็ละมาเดอมากินเข้าบ่ปนเปื้อนสารเคมีข้าวเกษตรอินทรีย์หุงนุ่มดีมีวิตามินลงแขกจะเคี้ยวเกี่ยวฟันข้าวปลอดสารเร่งนวดกันเข้าจากข้าวเปลือกเป็นข้าวสวยมาหนุ่มสาวช่วยกันละช่วยกันข้าวหอมเชื่อมจุ๊ยนี่โกหกจ้ะไม่ผิดกล้าสวรรค์มาคนจีบกันจุ๊ยแต่ตอนนี้ขอกินพับพลึงได้ไหมจ๊ะบ้าโอ้ยฮิสเลอร์สั่งข้าวทั้งปีเราอยู่ดีกินดีและมีความสุขคนกินแหมหวานไม่เกรงใจกูเลยนะปลอดโรคปลอดทุกข์อิ่มท้องอิ่มใจอิ่มสุขรวมข้าวที่ว้าวคนกินซิสเลอร์เนี่ยโชคดีจริงๆเลยนะ